จากทางแยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปมอหินขาวและเลี้ยวขวาไปน้ำตกตาดโตนใช้เวลาขับรถประมาณไม่เกิน5 นาทีอัตราค่าบริการประชาชนคนไทยผู้ใหญ่40 บาทเด็ก20 บาทและนักศึกษา20 บาทค่ะ